สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเมื่อสัก5-6 เดือนที่แล้วผมได้ทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการแนะนำวิธีการใช้งานไมโครอินเวอร์เตอร์และในคลิปนั้นท่านผู้ชมหลายท่านได้เขียนคอมเมนต์เข้ามาว่าอยากให้ผมรีวิวไมโครอินเวอร์เตอร์อีกยี่ห้อหนึ่งแม้ว่าจะนานไปสักหน่อยแต่ในที่สุดก็มาครับนี่คือไมโครอินเวอร์เตอร์ยี่ห้อที่ท่านอยากให้ผมรีวิวนะครับตัวนี้ส่งตรงจากเมืองหางโจวประเทศจีนมาที่บ้านผมแล้วนะครับไมโครอินเวอร์เตอร์ยี่ห้อฮอยไมล์นั่นเองครับเจ้าหน้าที่บอกผมว่านี่คือรุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งจะออกวางตลาดเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานี้เอง Basically, this we just launched it on July, and we got PA and MEA listed. ข้อดีข้อเสียเป็นอย่างไรการติดตั้งใช้งานเป็นอย่างไรและสภาพอากาศบ้านเราที่ร้อนจัดตัวนี้มันจะทนได้หรือเปล่าไปหาคำตอบพร้อมๆกันในวิดีโอนี้ครับแผงโซลาร์เซลล์เมื่อได้รับแสงสว่างจากดวงอาทิตย์มันก็จะเริ่มผลิตไฟฟ้าออกมาแต่กระแสไฟฟ้าที่ออกมาจากแผงโซลาร์เซลล์นั้นเป็นแบบกระแสตรงหรือที่เรียกว่าแบบ DC อุปกรณ์ไฟฟ้าที่บ้านเราใช้ไฟกระแสสลับ220โวลต์เพื่อให้สามารถใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆได้จึงต้องมีอุปกรณ์ตัวหนึ่งครับเพื่อมาแปลงไฟจากไฟแบบ DC ให้กลายเป็นไฟ AC หรือไฟกระแสสลับ220โวลต์นั่นเองครับอุปกรณ์ที่ว่านี้ก็คืออินเวอร์เตอร์แผงโซลาร์เซลล์1แผงกำลังไฟเล็กน้อยใช้ประโยชน์อะไรได้ไม่มากนักเพื่อให้สามารถใช้งานได้ครอบคลุมกับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้จึงต้องต่อแผงโซลาร์เซลล์หลายแผงเข้าด้วยกันแล้วจึงมาผ่านอินเวอร์เตอร์เพื่อแปลงให้กลายเป็นไฟกระแสสลับ220โวลต์และเมื่อนำแผงโซลาร์เซลล์จำนวนหลายแผงมาต่ออนุกรมกันระบบเล็กๆอาจจะมีแรงดันประมาณ300โวลต์แต่ถ้าเป็นระบบใหญ่อาจจะมีแรงดันสูงถึง 1,500 โวลต์เลยทีเดียวไฟฟ้ากระแสตรงเมื่อสัมผัสกันจะมีเปลวไฟลุกขึ้นมาเรียกว่าการอาร์คมีอันตรายและมีความรุนแรงมากกว่าไฟกระแสสลับจากสถิติที่มีการบันทึกเอาไว้ว่าระบบโซลาร์เซลล์ส่วนใหญ่ที่มีเพลิงไหม้นั้นพบว่า 80% เกิดมาจากปัญหาฝั่งไฟกระแสตรงหรือฝั่ง DC ด้วยเหตุนี้จึงมีผู้คิดระบบอินเวอร์เตอร์แบบใหม่ขึ้นมาเพื่อจำกัดแรงดันไฟฝั่ง DC ไม่ให้มีแรงดันสูงเกินกว่าแรงดันของแผงโซลาร์เซลล์1แผงคือไม่เกิน60โวลต์เป็นแรงดันที่ปลอดภัยและมีโอกาสการอาร์คจนเกิดไฟลุกไหม้ต่ำที่สุดอินเวอร์เตอร์แบบนี้เรียกว่าไมโครอินเวอร์เตอร์S หมายถึงว่าเป็นซิงเกิลเฟสนะครับส่วน 2,000 ก็เป็น 2,000 วัตต์หรือว่า 2K นั่นเองเลข 4 หมายถึงต่อได้ 4 แผงนะครับโดยแผงโซลาร์เซลล์นั้นจะต้องมีแรงดันเปิดไม่เกิน65โวลต์กระแสต่อเนื่องของแผงนั้นต้องไม่เกิน16แอมป์นะครับและกระแสช็อตเซอร์กิตไม่เกิน25แอมป์สามารถผลิตเอาท์พุตได้ต่อเนื่อง 2,000 VA Efficiency 96.5%ทนฝุ่นทนน้ำที่ IP67 ในงานสัมมนาอุปกรณ์โซลาร์เซลล์ของฮอยไมล์พนักงานได้ทดสอบให้ดูว่าอินเวอร์เตอร์เครื่องนี้ยังสามารถผลิตไฟฟ้ามาได้ตามปกติแม้ว่าจะจุ่มอยู่ในน้ำก็ตามและไม่มีไฟฟ้ารั่วออกมาไมโครอินเวอร์เตอร์ออกแบบมาให้ใช้งานได้ง่ายเพียงแค่ต่อสายฝั่ง AC และฝั่ง DC ก็จะใช้งานได้ทันทีสายที่อยู่ด้านบนตรงนี้สำหรับต่อฝั่งที่เป็น AC ส่วนด้านล่างจะต่อกับแผงในรุ่นนี้สามารถต่อแผงได้จำนวน4แผงฝั่งละ2แผงเวลาเราต่อให้สังเกตดูเครื่องหมายตรงนี้นะครับจะมีเขียนว่าบวกลบอย่าไปสนใจเครื่องหมายตรงนี้เพราะว่านี่คือมาตรฐานของคอนเนคเตอร์สำหรับแผงไงพอเวลาเราต่อจากแผงเนี่ยมันจะตรงข้ามกันเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คืออันบวกจะเป็นตัวเมียในขณะที่แผงมาจะเป็นตัวผู้คือให้ดูตรงนี้เป็นหลัก
ไมโครอินเวอร์เตอร์ออกแบบให้ขนาดเล็กน้ำหนักเบาและติดตั้งได้ง่าย โดยวิธีการติดตั้งนั้นให้ติดตั้งใต้แผงโซลาร์เซลล์ยึดเกาะอยู่บนรางเดียวกับรางยึดแผงโซลาร์เซลล์สำหรับท่านที่ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคาเมทัลชีทมีเทคนิคการเลือกอุปกรณ์ให้เหมาะสมเพื่อให้การระบายความร้อนได้ดี อุปกรณ์ตัวนี้เรียกว่า Air Feed นะครับ ปกติจะมี 2 ขนาดทั่วไปจะเป็นขนาด 80 มิลลิเมตรหรือว่า 8 เซนถ้าเป็นขนาดยาวจะเป็นขนาด 155 มิลลิเมตรแนะนำว่าให้ใช้แบบยาวนะครับเพื่อเพิ่มพื้นที่ด้านล่างจะได้มีอากาศไหลเวียนเป็นการระบายความร้อนลดอุณหภูมิสะสมบนไมโครอินเวอร์เตอร์บ้านผมยังไม่มีโครงการที่จะเอาโซลาร์เซลล์ไปติดบนหลังคาผมติดไว้บนโครงสร้างบนพื้นดินนะครับตัวนี้ก็เอาไปยึดติดได้เช่นเดียวกันนะครับวิธีการติดตั้งนั้นให้เอาส่วนที่เป็นครีบระบายความร้อนเนี่ยไว้ด้านล่างแบบนี้นะครับซึ่งตรงนี้จะมีสายออกมา2 คู่ในวันนี้ผมจะติดตั้งไมโครอินเวอร์เตอร์ที่เป็น4:1จำนวน 2 ตัวนะครับผมติดตั้งตรงนี้แล้ว1ตัวและก็ตรงนั้น1ตัวโดยตรงนี้จะต่อกับแผงโซลาร์เซลล์2 แผงอีก2 แผงเอาไว้ทำในภายหลังเพราะว่าผมมีแผงโซลาร์เซลล์ตรงนี้6 แผงนะครับส่วนตรงนี้จะต่อกับแผงโซลาร์เซลล์จำนวน4 แผงฝั่งนี้นะครับนี่2 แผง2 แผงฝั่งนี้2 แผงทั้งหมด4 แผงผมจะต่อในฝั่งของ AC ก็คือจะต้องต่อสายเส้นนี้สายเส้นนี้เราต้องใช้อุปกรณ์ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Trunk Connector นะครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับทุกอินเวอร์เตอร์1 ตัวเราจะต้องใช้ตัวนี้1 ตัวนะครับเราก็จะเสียบลงเป็นแบบนี้แล้วจะมีฝั่งหนึ่งที่ต่อกับสายเพื่อไปเข้าไมโครอินเวอร์เตอร์ตัวที่2นะครับโดยสายที่ต่อนั้นเป็นสายสำเร็จรูปของ Hoymal นะครับมีชื่อว่า HMS Connection Cable นะครับหน้าตาเป็นแบบนี้ก็เราก็จะเสียบมันจะมีร่องของมันนะครับถ้าเราเสียบกลับทางจะเสียบไม่เข้านี่ครับเสียบด้านนี้ได้แล้วนะครับและปลายฝั่งนี้เราจะต้องทำการปิดแต่ถ้าเราต่อกับอินเวอร์เตอร์เครื่องที่3เครื่องที่4เราก็จะต่อจากตรงนี้นะครับแต่ว่าผมไม่ได้ต่อผมต่อแค่2 อันนะครับเพราะฉะนั้นฝั่งนี้มันจะมีแคปปิดนะครับคือถ้าล็อกเนี่ยมันจะดังกึกนะครับอันนี้เรียบร้อยแล้วในฝั่งของสายที่จะไปต่อกับสาย AC นะครับส่วนปลายด้านนี้มาต่อกับ Trunk Connector แล้วก็อันนี้ต่อกับไมโครอินเวอร์เตอร์ส่วนด้านนี้เราจะต่อไปเข้ากับโหลดเซ็นเตอร์ในตัวบ้านนะครับโดยเราจะต้องไปทำหัวต่อขึ้นมา1 อันนะครับต่อมาเรามาเตรียมสายสำหรับต่อฝั่ง AC กันครับโดยสายเชื่อมต่อระหว่างไมโครอินเวอร์เตอร์2 ตัวนั้นเป็นสายสำเร็จรูปของ Hoymal ที่มีมาให้แล้วในชุดนี้แต่สิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือสายในส่วนที่เราต้องไปเชื่อมต่อตู้เบรกเกอร์ภายในตัวบ้านก็คือสายชุดนี้โดยแนะนำว่าให้ใช้สายชนิด XLPE ซึ่งเป็นสายที่มีความทนทานเทียบเท่ากับสาย PV ก็คือเท่ากับสายโซลาร์เซลล์ที่เราใช้กันอยู่โดยสายประเภท XLPE นี้สามารถทนอุณหภูมิสูงสุดได้ถึง90 องศาเซลเซียสขนาดของสายถ้าเราต่อด้วยไมโครอินเวอร์เตอร์เพียงชุดเดียว
สามารถใช้ขนาด3คูณ 2.5 สแควร์มิลได้แต่ของผมเตรียมเอาไว้สำหรับต่อไมโครอินเวอร์เตอร์2ตัวผมจึงใช้สายขนาด3คูณ 4 สแควร์มิลถ้าเป็น4สแควร์มิลสามารถรับกระแสได้32แอมป์ปลอกสายมีความยาว3เซนติเมตรและปลอกให้ทองแดงโผล่มา8มิลลิเมตรวิธีประกอบนะครับก็เอาตัวนี้ใส่เข้าไปก่อนแล้วก็ยางให้ด้านนี้นะครับเป็นตัวบีบหันนี่สายที่ผมนำมาใช้วันนี้มันเป็นสายของ3เฟสผมก็เลยจะกำหนดโค้ดของผมเองให้สีน้ำตาลก็คือลายสีดำให้เป็นนิวตรอนแล้วก็สีเทาให้เป็นกราวเพื่อให้เกิดความมั่นใจผมใช้หัวแร้งนะครับเอาตะกั่วไล่ตรงจุดต่อทุกจุดลายกราวนิวตันลายกราวนิวตันจากนั้นประกอบสายเข้ากับ HMS Cable Terminal Connector เมื่อทำเสร็จแล้วก็จะเป็นหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับก็ใช้เสียบกันได้เลยนะครับนี่สายเส้นนี้ปลายด้านหนึ่งผมร้อยผ่านท่อ HDPE แล้วก็ฝังดินนะครับไปเข้าในตัวบ้านซึ่งจะไปต่อกับเบรกเกอร์ในตู้โหลดเซ็นเตอร์ที่ตัวบ้านนะครับฝังดินนะครับและขึ้นมาที่ตรงนี้ซึ่งสายน้ำตาลเป็นสายลายแล้วก็สีดำเป็นสายนิวตรอนแล้วก็สีเทาเป็นสายกราวนะครับสมาร์ทมิเตอร์นะครับซึ่งต่อสายที่จะเอาไฟ220มาเลี้ยงนะครับจากตรงนี้มาเข้าจุดต่อที่อยู่ด้านบนด้านล่างนะครับจะมีจุดต่อสายอยู่2คู่นะครับคู่แรกนะครับเป็นสายที่จะไปต่อกับ CT ก็คือเป็นสายสีขาวสายสีน้ำเงินและถัดมาจะเป็นสาย RS 485สายบวกแล้วก็เป็นสาย RS 485สายลบสาย RS 485ก็คือสายสัญญาณที่จะต่อไปยังกล่อง DTU นะครับก็คือกล่องส่งสัญญาณอันนี้ต้องต่อสายกราวด้วยนะครับนี่ครับสายกราวต่อตรงนี้นะครับสายเส้นนี้มาโผล่ที่ตรงนี้นะครับก็คือสายคู่นี้นะครับสายบวกจะอยู่ทางด้านซ้ายมือแล้วก็สายลบอยู่ทางด้านขวามือแค่นั้นเองนะครับนี่เป็นสัญญาณบวกลบส่วนตรงนี้จะเป็นสายไฟเลี้ยงนะครับซึ่งเป็นไฟ5โวลต์มาต่อกับตัวนี้นะครับจะมีเสาอากาศอยู่2ต้นนะครับ DTU ต้นหนึ่งเนี่ยจะเป็นการติดต่อไปยังตัวไมโครอินเวอร์เตอร์ที่อยู่ใต้แผงโซลาร์เซลล์เสาอากาศอีกต้นหนึ่งจะติดต่อไปยังเราเตอร์ Wi-Fi ของที่บ้านนะครับสายสีฟ้าขาวที่ต่อจากสมาร์ทมิเตอร์เป็นสายของ CT นะครับซึ่งสายเส้นนี้เนี่ยจะมีความยาวที่มาตรฐานห้ามตัดห้ามต่อนะครับถ้าเกิดยาวมากเนี่ยแล้วบางคนจะไปต่อสายในห้ามเด็ดขาดเพราะจะทำให้ค่าที่อ่านได้นั้นมีความคลาดเคลื่อนนะครับก็ให้ม้วนแล้วก็เก็บไว้ในลักษณะนี้นะครับวิธีการคล้องสาย CT ก็คือคล้องที่สาย L ลูกศรจะต้องชี้ไปยังทิศทางของสายไฟที่ไปนอกบ้านนะครับของผมคือมุดฝังดินไปหามิเตอร์หน้าบ้านก็เป็นลูกศรที่ชี้ลงแบบนี้นะครับผมชี้ไปที่ทิศทางของมิเตอร์ที่อยู่หน้าบ้านนะครับตอนนี้มีไฟ220มารออยู่แล้วนะครับถ้าผมเปิดเบรกเกอร์ตัวนี้ก็เป็นการจ่ายไฟ220เข้าไปหาไมโครอินเวอร์เตอร์นะครับ
จะเริ่มจ่ายไฟออกการที่จะจ่ายไฟออกนั้น LED นี้มันจะเปลี่ยนสถานะจากสีแดงเป็นสีเขียวเป็นสีเขียวแล้วเดี๋ยวเรามาดูที่แอปกันนะครับว่ามันเริ่มจ่ายไฟออกไปแล้วหรือยังมาดูข้อมูลกันในแอปพลิเคชันชื่อ S My Cloud ตรงนี้จะบอกว่าแผงโซลาร์เซลล์ผลิตอยู่ที่ 1.65 กิโลวัตต์ในขณะที่บ้านผมตอนนี้ใช้อยู่ที่ 3.18 กิโลวัตต์เพราะว่าผมเปิดแอร์2ตัวโซลาร์เซลล์ผลิตได้ 1.65 กิโลวัตต์ซึ่งไม่เพียงพอจึงมีการดึงไฟจากการไฟฟ้า 1.53 กิโลวัตต์ 1.65 กิโลวัตต์มาจากไหนนะครับเราสามารถดูเป็นรายแผงได้นะครับอันนี้ต้องดูแนวนี้นะครับเพราะว่าผมตั้งแผงเป็นแนวนี้นะครับอินเวอร์เตอร์ตัวที่1นะครับจะควบคุมแผงโซลาร์เซลล์จำนวน4แผงแผงที่1ผลิตได้293วัตต์291 293 279มันจะมีบางแผงที่อาจจะประสิทธิภาพต่ำนะครับผมจะไปดูอีกทีอาจจะเรื่องของการทำความสะอาดทีนี้มาดูอินเวอร์เตอร์ตัวที่2นะครับซึ่งจะต่อได้ทั้งหมด4แผงแต่ว่าผมต่อใช้นะตอนนี้ต่อเพียงแค่2แผงนะครับผลิตแผงแรกผลิต291วัตต์แผงที่2ผลิต287ท่านผู้ชมจะเห็นว่าเราสามารถดูประสิทธิภาพของแผงโซลาร์เซลล์เป็นรายแผงได้เลยนะครับนอกจากนี้เราสามารถที่จะ insert รูปภาพที่ถ่ายจากโดรนบนหลังคาของบ้านเราเพื่อจะแมปกับตำแหน่งของแผงโซลาร์เซลล์แต่ละแผงเพื่อจะดูโลเคชันจริงๆได้เลยนะครับแต่ว่าบ้านผมวางอยู่บนดินก็ไม่ได้มีภาพของหลังคามาเปรียบเทียบนะครับเพราะว่าไม่ได้อยู่บนหลังคานั่นเองครับอาจจะสงสัยว่าแล้วอินเวอร์เตอร์ที่ผมติดตั้งนั้น1ตัวนั้นควรจะผลิตไฟได้2กิโลวัตต์ทำไมผลิตได้แค่นี้เป็นเพราะว่าขึ้นอยู่กับแผงโซลาร์เซลล์ที่เราใส่เอาไว้นะครับผมใส่แผงขนาด450วัตต์เพราะว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาบ่าย2:46 นาทีก็คือเกือบบ่าย3แล้วนะครับและดวงอาทิตย์มันก็เอียงไปทางทิศตะวันตกค่อนข้างเยอะรวมทั้งวันนี้เป็นวันที่มีเมฆมากนะครับแต่ถ้าเราใช้พลังงานไฟฟ้าที่บ้านน้อยอย่างเช่นตอนนี้นะครับผมปิดแอร์2ตัวที่บ้านเหลือเพียงแค่ตู้เย็นกับอุปกรณ์อื่นๆคอมพิวเตอร์เล็กๆน้อยๆนะครับที่บ้านผมกินไฟตอนนี้538วัตต์โซลาร์เซลล์ก็จะผลิตมาเท่าที่ผมต้องการนะครับโดยไม่ดึงของการไฟฟ้ามาเลยนะครับระบบกันย้อนก็จะจ่ายตามกำลังไฟฟ้าที่ผมต้องการนะครับแต่ถ้าเกินกว่าที่ตัวมันผลิตได้มันจึงดึงของการไฟฟ้าเข้ามาเราสามารถดูในตัวไมโครอินเวอร์เตอร์แต่ละตัวได้ด้วยนะครับอย่างตัวนี้นะครับก็จะสามารถดูว่าผลิตเท่าไหร่นะครับเรายังดูอุณหภูมิได้ด้วยนะครับตอนนี้บอกว่าอุณหภูมิอยู่ที่ 42.5 องศานะครับพอพูดถึงเรื่องของความร้อนหลายคนนั้นอาจจะเป็นกังวลว่าถ้าเอาอินเวอร์เตอร์ไปติดบนหลังคาแบบนั้นคงจะทำให้อายุการใช้งานไม่นานก็เสียเพราะว่ามันร้อนจัดนั่นเองครับคืออย่างนี้นะครับไมโครอินเวอร์เตอร์นั้นเขาออกแบบให้ทำงานที่อุณหภูมิแวดล้อมสุดขั้วตั้งแต่-40 องศาจนถึง65 องศาเซลเซียสนั่นคืออุณหภูมิของอากาศโดยรอบแต่ถ้าที่ตัวมันเองแล้วนะครับมันสามารถทนได้ถึง90 องศาเซลเซียสนั่นคือค่าเดียวกับRapid Shutdownที่จะต้องชัตดาวน์ตัดกระแสไฟเมื่ออุณหภูมิถึง90 องศาเซลเซียสนะครับแต่กว่าจะถึงจุดนั้นก็ไม่ง่ายนะครับเพราะว่าเขาออกแบบให้ไมโครอินเวอร์เตอร์เริ่มลดกำลังไฟฟ้าเมื่ออุณหภูมิในตัวเองสะสมถึง85 องศาเซลเซียสเพราะฉะนั้นพอยิ่งร้อนวัตต์จะลดลงพอวัตต์ลดลงอุณหภูมิก็เย็นลงในระหว่างงานสัมมนาที่ผมได้เข้าไปร่วมเจ้าหน้าที่บอกผมว่าไมโครอินเวอร์เตอร์ของฮอยไมล์นั้นติดตั้งทั่วทุกภูมิภาคในโลกนี้
ติดตั้งบางพื้นที่ก็ร้อนเหมือนประเทศไทยบางพื้นที่ก็ร้อนกว่าประเทศไทยด้วยซ้ำไปเช่นที่บราซิลเช่นที่ประเทศแอฟริกาใต้เป็นต้นมีจุดเด่นที่น่าทึ่งอีกจุดหนึ่งของไมโครอินเวอร์เตอร์รุ่นที่ผมติดตั้งอยู่นี้มี MPPT ติดตั้งอยู่ 4 ตัวนะครับแผงโซลาร์เซลล์แผงใครแผงมันข้อดีก็คือเวลาเราต่อแผงโซลาร์เซลล์เข้าไปมันจะทำงานอิสระต่อกันไม่เหมือนกับการต่อแบบอนุกรมที่ถ้าแผงใดแผงหนึ่งมีกำลังวัตต์น้อยมันจะเป็นคอขวดเวลาเราติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคาแล้วมีบางส่วนพื้นที่ไม่พอต้องไปติดอีกด้านหนึ่งมันจะไม่มีการดรอปเหมือนอย่างอินเวอร์เตอร์แบบสตริงหลายคนอาจจะเข้าใจว่าระบบโซลาร์เซลล์ที่ใช้ไมโครอินเวอร์เตอร์นั้นจะมีราคาสูงแต่ด้วยไมโครอินเวอร์เตอร์รุ่นใหม่ของฮอยมายที่สามารถต่อแผงโซลาร์เซลล์ได้ถึง 4 แผงและมีการออกแบบให้ติดตั้งง่ายใช้อุปกรณ์น้อยจึงทำให้ต้นทุนค่าอุปกรณ์และค่าใช้จ่ายในการติดตั้งลดลงไปได้มากแต่สิ่งที่ได้เพิ่มขึ้นมาก็คือในเรื่องของความปลอดภัยจากการเกิดเพลิงไหม้การมี MPPT ที่แยกอิสระสำหรับแผงโซลาร์เซลล์แต่ละแผงจะทำให้ได้เปรียบในเรื่องของประสิทธิภาพการผลิตไฟฟ้าที่เพิ่มขึ้นสำหรับท่านที่สนใจก็สามารถที่จะเข้าไปเช็ครายละเอียดได้นะครับในเว็บไซต์ www.hoimai.com youtube.com/@hoimai สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทางฮอยมายที่ส่งอินเวอร์เตอร์ตัวนี้มาให้ผมได้มีโอกาสทดลองใช้งานและขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ